วัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินไปไทยหลังสวัสดีค่ะวันนี้ยายไปช็อปมานะคะยายจะมาแชร์ว่ายายได้อะไรมาบ้างราคาเท่าไหร่ใช้ทำอะไรนะคะมาดูกันค่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะทีละอย่างสองอย่างนี่แหละค่ะที่ยายไปช็อปมาก็จะได้มาราวๆนี้นี่ค่ะที่เก็บถุงแล้วก็เสียบเข้าไปนี่ค่ะอาหารที่ยายซื้อมานะคะวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ400 โคลน300-400 โคลนค่ะ1,500 บาทเพราะหมูนี้ก็100 โคลนแล้วเนาะนั่นแหละค่ะมาดูกันแล้วยายจะแจกแจงออกมาให้ดูทีละอย่างนะคะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ได้สตรอเบอรี่ถูกมากอันนี้20 โคลนแต่ว่าไปเจอกระบะใหญ่49ตีไป50 โคลนนะ250 บาทยายก็เลยเอามาทั้งสองเลยไปเจออันนี้ก่อนแล้วก็ไปเจออันนี้โอ้ยตัดใจไม่ได้ใหญ่ๆทั้งคู่เดี๋ยวยายมาแช่แข็งแล้วก็ทำสมูทตี้ค่ะแต่อันเนี้ยอยากกินกับช็อกโกแลตเอาไว้นี่ก่อนนะคะแล้วอันนี้เป็นผักหน่อไม้ฝรั่ง20 โคลน100 บาทเนาะคูณ5นะคะที่ยายบอก20 โคลนก็คือคูณ5อันนี้เป็นเบบี้มันฝรั่งลูกเล็กๆน่ารักมากจะเป็นลูกเล็กเล็กๆแต่เนื้อแน่นอร่อยแล้วก็อร่อยอ่ะมันเหนียวกว่าลูกใหญ่นะคะแล้วคนที่นี่ก็นิยมกินลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เท่าไหร่มันจะซุยส่วนมากเขาจะเอามาทำมันฝรั่งบดอันนี้เอาข้อมาทำมันฝรั่งต้มเฉยๆก็อร่อยแล้วค่ะหรือไม่ก็เอามาผัดนะคะถุงนี้50 บาทจากนั้นก็จะเป็นถั่วลิสงถุงละ10นะคะเชดดาร์อันนี้ยายจะเอามาทำคู่กับอันนี้เป็นอาหารกลางวันหรืออาหารเช้าก็ได้ค่ะเอาตัวพาสตาลามี่มาดาดกระทะแล้วก็เอาชีสลงไปสไลด์บางๆแล้วก็เอาลงไปทำเป็นอาหารเช้าทำเป็นอาหารเที่ยงได้นะคะไม่บอกหมดหรอกเดี๋ยวเวลาทำให้ดูก็จะ จะไปดูวันนี้ชีสถูกค่ะชีสถุงนี้25 โคลนมอสซาเรลล่านะคะก็ขอโทษค่ะไม่ใช่25 โคลน25 บาท5 โคลนค่ะเลยซื้อมา2 ถุงเอามาไว้ทำอะไรทำพิซซ่าลาซานญ่าอาหารเม็กซิกันทำได้หมดนะคะถุงนี้2 ถุงนี้50 บาทปันได้ฟรีอันนี้สลัดแพงมากนะคะสลัดไม่ถึงโล2 หัวเนี่ยถุงนี้เกือบ100 บาทซื้อเนื้อได้เป็นกระบะเนื้อกับผักราคาเท่ากันนะคะเนี่ยอันนี้ซื้อมา200 บาท20 โคลน20 โคลนจะให้กินเนื้อหรือให้กินหมูดูสิเอาอย่างนี้เดี๋ยวยายให้ดูชัดๆไปเลย100 โคลนนะคะเนี่ย2อันนี้40อันนี้100 โคลนหมูเนี่ยต่างกันไหมคะหมูท่อนเท่าบ้านเนี่ย100 โคลนแล้วเขาจะเขียนไว้นะคะตอนนี้เขากำลังยอดนิยมคือเขาบอกว่าหมูเนี่ยไม่ใส่สารที่เขาฉีดยาบ้านยายจะเรียกสารอะไรล่ะแอนตี้ไบโอติก้านะคะหรือแอนตี้บิโอติก้าบ้านยายจะเรียกซึ่งเขาฉีดเป็นเวลาหมูป่วยอย่างเงี้ยนะสารปฏิชีวนะค่ะได้ละภาษาไทยยายกลับมาละขออภัยด้วยนะคะ22 ปีในเดนมาร์กมันก็ลืมบ้างยาปฏิชีวนะค่ะที่เขาฉีดลงไปในหมูเพราะว่าหมูป่วยฉีดตั้งแต่เล็กจนโตค่ะเราก็ได้รับสารนั้นไปเพราะว่าหมูเนี่ยหมูก็เป็น
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเขาจะคล้ายๆพวกเรามากเราก็เลี้ยงลูกด้วยนมฉะนั้นเวลาที่เขาได้รับอะไรหมูได้รับอะไร เราก็ได้รับอันนั้นเวลาที่เรากินนะคะทางเดนมาร์กเขาก็เลยแบบมีออกมาว่าโอเคหมูของฉันไม่ฉีดยาปฏิชีวนะนะแต่ราคาแพงหน่อยเพราะว่าต้องเลี้ยงดูประคบประหงมไม่ให้ติดเชื้อโรคนะคะนี่แหละค่ะ100 โคลนแต่ถามว่าราคาจริงเขาเท่าไหร่159นะคะเขาเอามาลดราคาเพราะว่าอีก2 วันจะหมดอายุเขากลัวขายไม่ทันเขาก็เลยมาลด100 โคลนค่ะยายก็เลยซื้อเลยแล้วยายก็จะมาสไลด์เป็นชิ้นเพื่อที่จะเอามาแช่แข็งนะคะเพราะกินไม่ทันนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นส่วนดีที่แบบเรากินแล้วเราแบบสบายใจที่นี่เชื่อได้นะคะที่เดนมาร์กเพราะว่าเขาไม่โกหกค่ะถ้าคนขายถ้ามีเจ้าพนักงานนะคะดึงหมูตัวนี้ไปตรวจแล้วเจอสารปฏิชีวนะเขาปิดเลยนะคะปิดทั้งตอนแรกไม่ปิดตอนแรกจะโดนปรับก่อนโดนปรับอย่าทำอีกอย่างนี้นะพอถ้าเกิดยังทำอีกอยู่ก็จะมีการสั่งให้ปิดหรือปิดฟาร์มไปเลยอย่างนี้นะคะที่นี่กฎเขาจะรุนแรงแล้วก็เข้มงวดเขาดูแลผู้บริโภคดีมากนั่นแหละค่ะเจอกับยายใหม่ร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ